สวัสดีครับหลายๆคนที่กำลังฝันอยากจะมีสวนอะโวคาโดเป็นของตัวเองเนี่ยรู้ไหมครับว่าการตัดสินใจก้าวแรกสุดเนี่ยแหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยที่จะบอกได้เลยว่าสวนของเราจะรุ่งหรือจะร่วงวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยครับว่าไอ้ก้าวแรกที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราเห็นบางสวนในโซเชียลเนี่ยโอ้โหปลูกแล้วผลผลิตดีมากขายได้ราคาดีร่ำรวยกันไปเลยแต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายส่วนที่ล้มเหลวอย่างน่าใจหายทั้งที่ก็ปลูกเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรคือปัจจัยที่แยกคนสำเร็จออกจากคนล้มเหลวครับตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายๆคนตกใจเลยนะครับคือความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่ว่ามาเนี่ยกว่า 80%เลยนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการดูแลการใส่ปุ๋ยหรือเทคนิคอะไรที่ซับซ้อนเลยครับแต่มันถูกตัดสินไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะขุดดินปลูกต้นไม้ต้นแรกซะอีกด้วยการตัดสินใจแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับและนี่แหละครับคือคำตอบคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้การเลือกสายพันธุ์ให้มันใช่กับที่ดินของเรานี่คือตัวแปรที่สำคัญและส่งพลังที่สุดเลยครับซึ่งในวันนี้เราจะมาดูกันทีละสเต็ปเลยว่าจะเลือกยังไงให้มันถูกต้องและเหมาะกับที่ดินของเราจริงๆเอาล่ะครับเพื่อที่จะเลือกให้ถูกเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่พื้นฐานกันสักนิดนึงก่อนเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับถิ่นกำเนิดที่ต่างกันของมันเนี่ยเป็นตัวกำหนดความต้องการที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยซึ่งจุดนี้แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าเป็นจุดที่เกษตรกรไทยเราพลาดกันเยอะที่สุดเลยใช่เลยครับนี่คือความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเลยคือเรามักจะคิดว่าอะโวคาโดก็เหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับไอ้เจ้า3ตระกูลหลักๆที่เห็นอยู่นี้มีความต้องการด้านอากาศที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงการเข้าใจความต่างตรงนี้ให้ได้คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับของการปลูกอะโวคาโดให้ประสบความสำเร็จเรามาไล่ดูกันพีละตระกูลในตารางนี้เลยนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆเริ่มจากตระกูลเม็กซิกันอันนี้มาจากที่สูงลิ่วเลยชอบอากาศหนาวเย็นผลอาจจะเล็กหน่อยนะแต่จุดเด่งคือไขมันสูงปรี๊ดเลยต่อมาคือกัวเตมาลันอันนี้จะอยู่ตรงกลางๆครับมาจากที่สูงปานกลางชอบอากาศแบบกึ่งร้อนกึ่งหนาวผลใหญ่เปลือกหนาเหมาะกับการขนส่งมากและสุดท้ายเวสต์อินเดียนตัวนี้แหละครับที่มาจากเขตร้อนแท้ๆเลยทนร้อนได้ดีเยี่ยมแต่ไม่ทนหนาวเลยสักนิดแล้วก็ให้ผลที่ใหญ่ที่สุดด้วยครับเอาล่ะพอเรารู้ทฤษฎีกันแล้วทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเอาความรู้นี้มาปรับใช้กับพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยของเราได้ยังไงเพื่อให้เห็นภาพชัดๆแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆเลยเริ่มจากโซนแรกซึ่งต้องบอกว่าเป็นโซนที่มีศักยภาพสูงที่สุดของไทยเลยครับก็คือพื้นที่ภูเขาสูงทางภาคเหนืออย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายน่านที่มีความสูงตั้งแต่500เมตรขึ้นไปด้วยอากาศที่หนาวเย็นถึงใจแบบนี้ที่นี่จึงเป็นเหมือนทำเลทองเลยครับสำหรับพันธุ์พรีเมียมในกลุ่มกัวเตมาลันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฮสซึ่งเป็นพันธุ์ที่ตลาดโลกต้องการมากที่สุดแล้วก็ให้ราคาสูงที่สุดด้วยครับขยับมาที่โซนภาคตะวันตกกันบ้างอย่างเช่นกาญจนบุรีหรือตากพื้นที่แถบนี้อาจจะมีความสูงอยู่บ้างมีอากาศเย็นๆบ้างแต่ความท้าทายหลักจริงๆไม่ใช่ความหนาวครับแต่คือปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักมากซึ่งมันเสี่ยงกับโรครากเน่าสุดๆเลยดังนั้นพันธุ์ที่เราจะเลือกปลูกในโซนนี้ต้องทนฝนทนชื้นได้ดีเป็นพิเศษซึ่งก็คือพวกลูกผสมอย่างบูท7และบูท8ครับและสำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือภาคใต้ที่อากาศจะร้อนชื้นและไม่มีช่วงหนาวที่ชัดเจนพันธุ์จากตระกูลเวสต์อินเดียนหรือพวกลูกผสมที่ทนร้อนเก่งๆอย่างกลุ่มพันธุ์บูทคือคำตอบที่ใช่ที่สุดครับแต่มีเงื่อนไขเหล็กอยู่ข้อหนึ่งเลยครับที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนั่นก็คือการจัดการเรื่องการระบายน้ำของดินต้องทำให้ดีเยี่ยมจริงๆไม่อย่างนั้นปลูกอะไรไปก็รอดยากครับทีนี้เราจะขยับไปอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นเคล็ดลับที่ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับสำหรับมือโปรเลยก็ว่าได้ซึ่งถ้าเข้าใจเรื่องนี้จะสามารถเพิ่มผลผลิตในสวนของเราได้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวคำนี้อาจจะฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคหน่อยนะครับไดโชกามีแต่จริงๆแล้วหลักการมันง่ายมากๆเลยครับลองนึกภาพตามนะครับว่าดอกอะโวคาโด1ดอกเนี่ยมันเป็นเหมือนพนักงานที่ทำงานเป็นกะคือมันเป็นได้ทั้งเพศเมียและเพศผู้ในดอกเดียวกันเลยแต่มันจะทำหน้าที่คนละเวลาในแต่ละวันครับทีนี้มาดูความแตกต่างในตารางนี้กันครับจะเห็นภาพชัดเลยดูที่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับดอกประเภท A เนี่ยตอนเช้ามันจะบานเป็นเพศเมียเพื่อรอรับเกสรจากนั้นมันก็จะหุบไปแล้วจะบานอีกครั้งในตอนบ่ายของอีกวันแต่คราวนี้บานเป็นเพศผู้เพื่อปล่อยเกสรแทนในขณะที่ฝั่งขวาดอกประเภท B มันจะทำงานสลับกันเป๊ะๆเลยครับคือตอนเช้าเป็นเพศผู้แล้วตอนบ่ายเป็นเพศเมีย
นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมอะโวคาโดต้นเดียวถึงติดลูกได้น้อยมากเพราะเกสรของตัวเองมันบานไม่ตรงจังหวะกันนั่นเองนี่ครับจากภาพจริงจะเห็นเลยว่าในช่อดอกเดียวกันนี่แหละครับมันจะมีทั้งดอกที่กำลังเป็นเพศผู้และดอกที่กำลังเป็นเพศเมียอยู่ปนกันไปหมดเลยซึ่งมันก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันกลไกดิชกอกมีที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงคำตอบคือมันเปลี่ยนเกมได้เลยครับเพราะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ววางแผนดีๆเราจะสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากถึง 30-50% เลยนะครับแค่เราปลูกพันธุ์ประเภท A กับประเภท B สลับกันในสวนเพื่อให้ตอนที่ต้นหนึ่งเป็นตัวเมียอีกต้นหนึ่งก็เป็นตัวผู้พอดีมันก็จะผสมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับพันธุ์ยอดนิยมที่ควรรู้จักกันนะครับประเภท A ก็อย่างเช่น Hass Pinkerton ส่วนประเภท B ก็จะเป็นพวก Ferté Boot 7 Boot 8ทีนี้กลยุทธ์ที่ทำกันง่ายๆแล้วก็ได้ผลดีเลยก็คือถ้าเราปลูก Hass เป็นพันธุ์หลักเราก็แค่ปลูกพันธุ์ประเภท B แทรกเข้าไปทุกๆ 3-4 แถวแค่นี้เองครับมันก็จะช่วยให้เกิดการผสมเกสรข้ามสายพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเอาละครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามาสรุปทุกอย่างให้กลายเป็นเช็คลิสต์ง่ายๆที่สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจก่อนที่จะเริ่มลงทุนกันจริงๆครับก่อนจะควักเงินซื้อต้นกล้าสักต้นหนึ่งลองถามตัวเองด้วย5คำถามนี้ก่อนนะครับ 1. ที่ดินของเราสูงเท่าไหร่ 2. หน้าหนาวเนี่ยอากาศมันหนาวสุดได้แค่ไหน 3. ตอนฝนตกหนักๆน้ำขังไหม 4. ค่าดินเป็นยังไงและข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเราจะปลูกไปขายใครตลาดพรีเมียมส่งออกหรือตลาดแถวบ้านการตอบคำถามพวกนี้ได้จะทำให้เราเลือกพันธุ์ได้ตรงจุดที่สุดเลยครับและนี่คือหัวใจและข้อคิดที่ผมอยากจะฝากไว้ในตอนท้ายนี้เลยครับความสำเร็จที่ยั่งยืนมันไม่ได้มาจากการปลูกตามกระแสหรือเห็นใครทำแล้วดีก็ทำตามไปหมดแต่มันมาจากการวิเคราะห์ข้อมูลและเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับปัจจัยของเรามากที่สุดต่างหากครับการเริ่มต้นที่ถูกต้องจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าในระยะยาวแน่นอนครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรงอกงามครับช่องที่ว่ากันด้วยเรื่องการเกษตรแบบเข้าใจง่ายๆทำตามได้จริงไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรให้ปวดหัวสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้กับเกษตรงอกงามนะครับผมว่าจะมาเจาะลึกปัญหาที่เรียกได้ว่าปวดใจชาวสวนอะโวคาโดมากที่สุดเลยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเจอแน่ๆคือไปซื้อต้นพันธุ์อะโวคาโดมาอย่างดีเลยนะประคบประงมใส่ปุ๋ยนี่คือสูตรที่ดีที่สุดรดน้ำก็ไม่เคยขาดแต่เอ๊ะทำไปทำมาทำไมต้นมันดูโทรมลงๆใบเริ่มเหลืองแล้วสุดท้ายก็ยืนต้นตายไปเฉยๆเลยมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดใจมากจริงไหมครับเอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ผมจะบอกความจริงให้ฟังว่าปัญหาเกือบทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ยหรือการดูแลที่เราเห็นเหนือดินเลยครับแต่มันคือสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ใต้ดินในจุดที่เปราะบางที่สุดของอะโวคาโดนั่นก็คือระบบรากของมันนั่นเองครับก่อนที่เราจะไปหาวิธีแก้เราต้องมาทำความรู้จักธรรมชาติของเขากันก่อนต้องเข้าใจก่อนว่ารากอะโวคาโดเนี่ยมันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความอ่อนแอเฉพาะตัวยังไงลองนึกภาพตามผมนะครับถ้าเรานึกถึงรากมะม่วงโอ้โหอันนั้นคือรากนักสู้เลยแข็งแรงรากฝอยเยอะเป็นร่างแหชอนชัยไปได้ทุกที่แต่อะโวคาโดเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับรากเขาจะบอบบางมากรากฝอยที่ใช้หาอาหารก็น้อยและที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดตายเลยก็คือเขาเกลียดดินที่มันแน่นๆดินที่มันแฉะพูดง่ายๆคือรากเขาหายใจไม่ออกครับและพอรากมันอ่อนแอแบบนี้มันก็เลยมีศัตรูตัวฉกาจที่เหมือนรอจังหวะอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือเชื้อราในดินที่ชื่อว่าไฟท็อปทาราครับไอ้เจ้าเชื้อตัวเนี้ยมันชอบความชื้นมากเป็นพิเศษยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ฝนตกเยอะๆอย่างภาคตะวันออกหรือภาคใต้บ้านเรานะถ้าดินระบายน้ำได้ไม่ดีเมื่อไหร่ก็เหมือนเราปูพรมแดงเชิญให้เชื้อราเข้ามาจัดการรากได้เลยทันทีครับพอเรารู้จุดอ่อนรู้จักศัตรูแล้วคราวนี้เรามาดูทางออกกันบ้างซึ่งหัวใจของมันก็คือการสร้างบ้านสร้างปราการป้องกันที่แข็งแกร่งให้รากตั้งแต่วันแรกที่เราเอาต้นลงดินเลยครับจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือเรื่องเคมีของดินเราต้องปรับค่า pH ของดินให้อยู่ในช่วงกรดอ่อนๆคือประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เพราะถ้าดินเป็นกรดหรือด่างเกินไปรากจะดูดซึมอาหารได้ไม่ดีแล้วก็จะอ่อนแอลงไปอีกครับและนี่คือสูตรดินในฝันของอะโวคาโดเลยครับสำหรับหลุมปลูกขนาดมาตรฐาน 50 คูณ 50 เซนติเมตรนะเราจะใช้ดินร่วนเป็นตัวหลักเลย
ครึ่งหนึ่ง 50%ตามด้วยปุ๋ยคอกที่หมักจนสมบูรณ์แล้วอีก 30%เพื่อเป็นเสบียงอาหาร และส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือแกลบดำหรือทรายหยาบอีก 20%ครับตัวนี้แหละที่จะช่วยสร้างช่องว่างในดินทำให้ดินโปร่งรากเดินสะดวกแล้วก็น้ำไม่ขังครับ ตรงนี้ต้องย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่าห้ามเด็ดขาดอย่าเอาปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยคอกสดๆที่ยังไม่ย่อยสลาย ที่ยังมีความร้อนอยู่ ไปรองไว้ที่ก้นหลุมนะครับเพราะความเค็มและความร้อนของมันเนี่ยจะไปเผารากอ่อนๆของต้นกล้าจนไหม้ตายตั้งแต่ยังไม่ทันได้โตเลย อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยมากๆเลยครับต้องระวัง มาถึงเคล็ดลับของมืออาชีพกันบ้างครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว หรือว่าฝนตกชุก เทคนิคนี้เรียกว่าไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดเลย นั่นคือการปลูกบนโคกครับ วิธีการก็คือเอาดินที่เราผสมไว้นั่นแหละ มาพูนให้สูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินปกติ สักประมาณ 20-40 เซนติเมตร มันเหมือนการสร้างเนินหรือยกบ้านหนีน้ำให้ต้นไม้นั่นเองครับ วิธีนี้จะช่วยให้โคนต้นกับรากหลักเนี่ยอยู่เหนือระดับที่น้ำจะขังได้ ลดโอกาสรากเน่าได้แบบแทบจะ 100% เลยครับ เอาล่ะ พอเราปลูกถูกวิธีแล้ว งานของเรายังไม่จบนะครับ ขั้นต่อไปคือการสร้างเกราะป้องกันที่มีชีวิต แล้วก็การบริหารจัดการปัจจัยที่อันตรายที่สุด ในสวนใหญ่ ๆ ที่เขาทำกันเป็นอาชีพเนี่ยเขาไม่ได้พึ่งแค่ยาเคมีนะครับแต่เขาใช้วิธีสร้างกองทัพจุลินทรีย์ฝ่ายดีเอาไว้ในดิน ตัวหลักๆที่ต้องมีเลยก็คือไตรโคโดมา ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนทหาร ไปคอยต่อสู้ควบคุมเชื้อราไฟท็อปโทล่าโดยตรง กับอีกตัวคือบาซิลัสซับทิลิสที่จะไปช่วยทำให้รากแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น การลาดเชื้อพวกนี้ลงดินเป็นประจำทุกๆ 30-45 วัน ก็เหมือนเราส่งทหารไปเข้าเวรคอยเฝ้าระวังป้องกันโรคให้เราครับ และสุดท้ายมาถึงปัจจัยที่สามารถเป็นได้ทั้งผู้ให้ชีวิต และเป็นยมทูตได้ในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือน้ำครับ การจัดการน้ำนี่แหละ คือศิลปะขั้นสุดของการปลูกอะโวคาโดเลย มีกฎเหล็กอยู่ข้อเดียวเลยครับ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจ นั่นก็คืออะโวคาโดเนี่ยมีโอกาสตายเพราะได้น้ำมากเกินไป สูงกว่าโอกาสตายเพราะขาดน้ำหลายเท่าตัวเลยครับ ก่อนจะรดน้ำทุกครั้งให้ใช้วิธีง่ายๆบ้านๆนี่แหละ เอามือเราเนี่ยขุดดินลงไปดูสัก10 เซนถ้าข้างล่างมันยังชื้นๆอยู่ ไม่ต้องรดครับ ปล่อยให้หน้าดินได้พักได้แห้งบ้าง เพราะฉะนั้นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ก็คือ ความสำเร็จในการปลูกอะโวคาโดเนี่ยมันไม่ได้มาจากการทุ่มปุ๋ยราคาแพงๆนะครับ แต่มันเริ่มต้นจากรากฐานที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือดินที่โปร่ง ร่วนซุย และระบายน้ำได้ดีจำประโยคนี้ไว้สั้นๆเลยครับอะโวคาโดไม่ได้แพ้ปุ๋ยแพง แต่มันแพ้ดินแน่น เมื่อไหร่ที่รากแข็งแรง เดี๋ยวต้นมันจะแข็งแรงและสวยงามตามมาเองครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกอะโวคาโดนะครับ สวัสดีครับเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมสวนอะโวคาโดบางสวนเนี่ยโอ้โหโตวันโตคืนแข็งแรงมาก แต่อีกส่วนหนึ่งกลับเหมือนจะไม่รอดโทรมตั้งแต่ปีแรกๆเลย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกษตรงอกงาม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะในการปลูกอะโวคาโดนั่นก็คือการดูแลจัดการในช่วง3 ปีแรกเนี่ยแหละครับ3 ปีนี้ที่จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าสวนของเราจะไปได้ไกลอีก20 ปีข้างหน้าหรือจะจบลงตั้งแต่ปีแรกๆผมอยากจะให้จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับอะโวคาโดเนี่ยไม่ได้ตายเพราะเราดูแลมันไม่ดีหรอกแต่ส่วนใหญ่มันตายเพราะเราใจร้อนรีบอยากให้มันมีผลเร็วเกินไปนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เลยหลายคนไปโฟกัสผิดจุดคิดว่าต้องใส่ปุ๋ยดีๆแพงๆแต่จริงๆแล้วปัญหาคือการเร่งเขาในเวลาที่เขายังไม่พร้อมครับเอาล่ะครับแล้ววันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้างเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยเริ่มจากข้อผิดพลาดที่มือใหม่เจอกันบ่อยที่สุดแล้วก็ไปดูกันทีละปีเลยครับปีที่ 1เราจะสร้างรากกันยังไงพอเข้าปีที่ 2จะสร้างจงพุ่มแบบไหนแล้วก็ปีที่ 3ที่จะได้เห็นผลผลิตครั้งแรกหลังจากนั้นจะมีสรุปแบบฉบับมืออาชีพให้ด้วยและสุดท้ายเราจะคุยกันถึงแนวคิดการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับความผิดพลาดที่ผมบอกเลยว่าราคาแพงมากเพราะมันไม่ได้เสียแค่เงินแต่เสียเวลาและเสียอนาคตของต้นไม้ไปด้วยเลยมาดูกันครับว่ามันคืออะไรเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะคือต้องปรับความคิดกันก่อนว่า3 ปีแรกเนี่ยเราไม่ได้ปลูกอะโวคาโดเพื่อจะเอาลูกนะครับ
ไม่ใช่เลย แต่มันคือช่วงเวลาของการลงทุนเพื่อกำไรที่เราจะเก็บเกี่ยวไปอีก 15-20 ปีข้างหน้า แค่เข้าใจจุดนี้จุดเดียว วิธีการดูแลต้นไม้ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปเลยทันทีครับ โอเค พอเราปรับความคิดกันได้แล้ว ทีนี้ก็มาลุยกันเลยครับ ที่ปีแรก ปีที่ถือว่าเป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คือ ปีแห่งการสร้างรากครับ สำหรับปีแรกนะครับ ลืมเรื่องยอด ลืมเรื่องใบ ลืมเรื่องดอกไปให้หมดเลย เป้าหมายของเรามีอย่างเดียวเท่านั้นคือทำให้ระบบรากของเขาแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ พลังงานทั้งหมดที่ต้นไม้สร้าง ต้องถูกส่งลงดิน ลงไปที่รากเท่านั้นเลยครับ ตรงนี้อาจจะทำใจยากหน่อยนะครับ แต่สำคัญมากคือเมื่อไรก็ตามที่เห็นดอกออกมาในปีแรก สิ่งที่ต้องทำคือ เด็ดทิ้งทันทีครับ ผมย้ำนะ ทันที อย่าไปเสียดายเพราะการที่เราปล่อยให้ต้นเล็กๆมันติดลูกเนี่ย มันก็เหมือนกับเราให้เด็กตัวเล็กๆไปแบกของหนัก ต้นมันจะชะงัก แล้วก็จะแคะแกรนไปตลอดชีวิตเลย ไม่คุ้มกันเลยครับ แล้วเรื่องอาหารการกินในปีแรกล่ะ เราจะเน้นอินทรีย์ล้วนๆเลยครับ 100%คือเราไม่ได้บำรุงต้นนะ เราบำรุงดินกับราก ใช้ปุ๋ยหมักที่มันย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว ใช้น้ำหมักสูตรที่ช่วยเร่งราก และตัวสำคัญเลยคือไตรโคเดอร์มาไอ้เจ้าเชื้อราดีตัวเนี้ยจะช่วยป้องกันโรครากเน่าได้ดีมาก และที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ปีแรกห้ามใช้ปุ๋ยเคมี 15-15-15 เด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะไปเร่งส่วนบน เร่งใบ เร่งยอด จนพลังงานไม่เหลือไปสร้างรากเลย มาถึงเรื่องน้ำอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยกฎง่ายๆคือ ดินต้องชื้น แต่ห้ามแฉะ นึกภาพตามนะครับ คือดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่มีน้ำขัง ไม่มีน้ำเจิ่งนอง ให้ท่องไว้เลยครับอะโวคาโดเนี่ยมันกลัวเท้าแช่น้ำมากกว่ากลัวอดน้ำซะอีก รากเน่าง่ายมากครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นมันสุขภาพดี ดูง่ายๆเลยครับ มันเหมือนมีเช็คลิสต์เลยนะ ถ้าเห็นว่าใบมันเขียวเข้มดี มีการแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆ อันนี้คือสัญญาณที่ดีมาก แปลว่ารากเขาทำงานได้ดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเห็นใบมันเริ่มเหลืองๆ ซีดๆ ยอดไม่เดิน นิ่งไปเลย อันนี้เป็นสัญญาณอันตรายแล้วครับ ให้ลองไปขุดดูที่รากได้เลย มีโอกาสสูงมากที่จะเจอปัญหารากเน่าสีน้ำตาลครับ พอเราผ่านปีแรกมาได้ มีรากที่แข็งแรงเป็นฐานทุนแล้ว ก็ได้เวลาของปีที่ 2 ครับ ปีนี้แหละเราจะย้ายโฟกัสจากใต้ดินขึ้นมาดูแลสิ่งที่อยู่บนดินกันบ้าง นั่นคือการสร้างโครงสร้างทรงพุ่มที่ดีครับ นี่ตัวเลขหนึ่งที่อยากให้จำให้แม่นเลยสำหรับปีที่ 2 คือ 2.5 ถึง 3 เมตร นี่คือความสูงเต็มที่ที่เราจะยอมให้ต้นมันสูงได้ เราต้องคุมไว้อย่าให้เกินนี้เด็ดขาดครับ แล้วทำไมต้องคุมความสูง มันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้เก็บลูกง่ายอย่างเดียวนะครับ ประโยชน์มันเยอะกว่านั้นมาก 1 คือต้นเตี้ยมันจะต้านลมได้ดีกว่า ไม่โค่นง่าย 2 คือแสงแดดมันจะส่องเข้าไปถึงข้างในทรงพุ่มได้ทั่วถึง ลดปัญหาโรคเชื้อรา และที่สำคัญคือมันเป็นการบังคับให้ต้นแตกกิ่งออกด้านข้างทำให้โครงสร้างโดยรวมมันแข็งแรงขึ้นครับ เอาละพอรากเราเดินดีแล้วมั่นคงแล้ว ในปีที่ 2 นี่แหละครับที่เราจะเริ่มแนะนำให้ต้นไม้ได้รู้จักกับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ เพื่อจะช่วยเร่งการสร้างทรงพุ่ม สร้างใบให้มันโตได้เต็มที่ครับ กุญแจสำคัญของปีที่ 2 ก็คือ การให้ปุ๋ยแบบผสมผสานครับ เราเริ่มใช้ 15-15-15 ได้แล้ว อัตราก็สักประมาณ 2-3 ขีดต่อต้น แล้วก็แบ่งใส่สักปีละ 3-4 ครั้ง แต่ข้อแม้สำคัญคือ ทุกครั้งที่ใส่เคมีต้องมีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ควบคู่ไปด้วยเสมอ เพื่อให้ดินมันไม่เสีย และก็อย่าลืมพวกธาตุอาหารรอง ฉีดพ่นให้เขาทุกๆ 2 เดือนด้วยครับ และแล้วก็เดินทางมาถึงปีที่ 3 ปีที่หลายคนรอคอย ต้นของเราตอนนี้ถือว่าพร้อมแล้วครับสำหรับการทดสอบครั้งแรก นั่นก็คือการปล่อยให้เขามีผลผลิต แต่ต้องเป็นการติดผลแบบที่เราควบคุมนะครับ ไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรม พอเข้าปีที่ 3 แผนการให้ปุ๋ยของเราก็จะเปลี่ยนไปอีกสเต็ปหนึ่งจากที่ปีที่ 2 เราใช้สูตรเสมอ พอมาปีนี้ก่อนที่ต้นจะออกดอก เราจะเปลี่ยนไปใช้สูตรที่ตัวท้ายสูง หรือตัว K โพแทสเซียมนั่นแหละครับสูงขึ้น อย่างเช่น 13-13-21 เพื่ออะไร ก็เพื่อช่วยให้ต้นสะสมอาหารเตรียมพร้อมสำหรับการออกดอก และช่วยให้ผลมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับช่วงออกดอกเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องแมลงให้ดีเลยศัตรูตัวจะกาดก็จะมีพวกเพลี้ยไฟหนอนเจาะดอกแล้วก็ไรแดง
แต่มีเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือ ตอนที่ดอกกำลังบานเต็มที่ห้ามฉีดยาฆ่าแมลงแรงๆเด็ดขาดเพราะเราจะไปฆ่าพวกผึ้งพวกแมลงช่วยผสมเกสรไปด้วย สุดท้ายดอกเยอะแยะแต่ไม่ติดลูกก็ไม่มีประโยชน์ครับ มาถึงอีกเรื่องที่ต้องใจแข็งกันอีกแล้วครับ คือการแต่งลูกหรือการเด็ดผลอ่อนทิ้ง เราทำไปเพื่อเป้าหมาย2อย่าง1คือให้ลูกที่เหลืออยู่มันมีคุณภาพดี ลูกใหญ่2คือไม่ให้ต้นมันทำงานหนักเกินไปจนโทรมสำหรับต้นอายุ3ปีเนี่ยให้เหลือลูกไว้จนเก็บเกี่ยวได้แค่ประมาณ 10-20 ผลก็พอแล้วครับ มากกว่านี้ต้นจะโทรม โอเคครับ นั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดตลอด 3 ปี ฟังดูอาจจะเยอะ แต่เดี๋ยวเรามาสรุปให้เห็นภาพชัดๆกันอีกที เป็นเหมือนคู่มือสั้นๆสำหรับมืออาชีพที่จำง่ายและเอาไปใช้ได้จริงครับ สรุปหัวใจสำคัญของแต่ละปีนะครับจำง่ายๆแค่นี้เลย ปีที่ 1 โฟกัสที่รากกฎเหล็กคือห้ามมีลูกเด็ดขาด ปีที่ 2 โฟกัสที่โครงสร้างกฎเหล็กคือคุมความสูงไม่ให้เกิน 3 เมตร และปีที่ 3 โฟกัสที่ผลผลิตชุดแรกกฎเหล็กก็คือ อย่าให้ต้นมันโทรมต้องเหลือพลังงานไว้โตต่อด้วยครับ ทีนี้เป็นทริคสำหรับมืออาชีพที่อยากจะย้ำกันอีกที 1. อย่าใจร้อนเห็นผลในปีที่ 2 เด็ดขาด 2. พยายามคุมต้นไม่ให้สูงเกิน 3 เมตรให้ได้ 3. ใช้ปุ๋ยเคมีต้องมีปุ๋ยอินทรีย์ตามไปด้วยเสมอ และ 4. ทุกหน้าฝนต้องหาเวลาไปตรวจเช็คระบบราก ป้องกันปัญหาโรครากเน่าครับ และสุดท้ายก่อนจะจากกันไป เรามาย้ำถึงแนวคิดที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้อีกครั้งครับ อยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้นะครับว่า ต้นอะโวคาโดที่ดี ไม่ใช่ต้นที่ให้ผลผลิตเร็วที่สุด แต่มันคือต้นที่ให้ผลผลิตกับเราได้อย่างสม่ำเสมอไปอีก 20 ปีต่างหาก ความอดทน ความใส่ใจที่เราลงทุนไปใน 3 ปีแรกนี้ มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าไปอีกนานแสนนานแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเกษตรงอกงามแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกษตรงอกงามครับพื้นที่ที่เราจะมาคุยกันเรื่องการเกษตรในมุมที่ลึกขึ้น เข้าใจธรรมชาติของพืช เพื่อที่เราจะได้ทำงานไปกับเขาไม่ใช่ฝืนเขาครับสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายๆท่านกำลังปวดหัวอยู่เลย นั่นก็คือปัญหาต้นอะโวคาโดงามแต่ใบ แต่ทำยังไงก็ไม่ยอมออกดอกสักที เราจะมาดูเทคนิคขั้นสูงที่จะแก้ปัญหานี้กันครับ ผมขอเปิดด้วยประโยคนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะฟังดูขัดๆกับความรู้สึกของเราสักหน่อยที่ว่า ต้นอะโวคาโดที่ไม่ออกดอก ไม่ใช่เพราะมันไม่แข็งแรง แต่เป็นเพราะมันสบายเกินไปต่างหาก ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดแล้วครับ ความสบายนี่แหละคือตัวการสำคัญเลย เรานึกภาพตามนะครับ ต้นไม้ที่ได้รับน้ำได้รับปุ๋ยอย่างสมบูรณ์ ใบก็จะเขียวเข้มแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆ ในมุมของต้นไม้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมดีมาก ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ยังไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องรีบขยายพันธุ์เลยนี่นาพลังงานทั้งหมดก็เลยถูกส่งไปที่การสร้างใบสร้างกิ่งก้านอย่างเดียว ไม่ได้ถูกแบ่งมาเพื่อสร้างตาดอกเลยครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องทำอย่างไร เราต้องเข้าใจหลักการสำคัญ หรือทำไมกันก่อนครับ ถ้าเราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของธรรมชาติ การจะทำให้เขาออกดอกก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เงื่อนไขสำคัญที่ว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆด้วยกันครับ ข้อแรกเลยต้นไม้ต้องมีอาหารสะสมในลำต้นที่เพียงพอ เหมือนคนที่จะตั้งท้องก็ต้องแข็งแรงก่อนถูกไหมครับ ข้อที่ 2 ต้นไม้ต้องการความเครียดเล็กน้อย ย้ำว่าเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย ถึงเวลาต้องสืบพันธุ์แล้วนะ และข้อที่ 3 ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนพลาดที่สุด คือระดับไนโตรเจนในดินต้องไม่สูงเกินไปครับ เพราะไนโตรเจนคือตัวเร่งการแตกใบโดยเฉพาะเลย พอเราเข้าใจเหตุผลทั้ง 3 ข้อแล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับว่าเราจะสร้างเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อนี้ขึ้นมาได้อย่างไร นี่คือ 4 เทคนิคขั้นสูงที่ชาวสวนมืออาชีพเขาใช้กัน เพื่อควบคุมให้ต้นอะโวคาโดออกดอกอย่างสม่ำเสมอครับ และนี่คือแผนการทั้งหมดของเราครับ เราจะไล่ไปทีละขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่การจงใจสร้างความเครียดด้วยการคุมน้ำ การคุมระดับไนโตรเจน การตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวซึ่งสำคัญมาก และปิดท้ายด้วยการให้ปุ๋ยสูตรสะสมตาดอกโดยเฉพาะ เราจะมาลงลึกกันทีละข้อเลยครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลย การสร้างความเครียดด้วยน้
หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าการอดน้ำเป้าหมายของขั้นตอนนี้ชัดเจนมากครับคือเราต้องการส่งสัญญาณไปบอกต้นไม้ว่าหยุดแตกใบอ่อนได้แล้วให้เปลี่ยนพลังงานนั้นกลับมาเก็บสะสมไว้ในลำต้นเพื่อเตรียมสร้างตาดดอกแทนวิธีทำก็คือให้เรางดการให้น้ำไปเลยครับประมาณ 10-20 วันในช่วงก่อนฤดูออกดอกให้คอยสังเกตอาการที่ใบพอเห็นว่าใบเริ่มสลดลงเล็กน้อยไม่ได้ถึงกับเหี่ยวเฉานะครับแค่เริ่มตกนิดหน่อยนั่นคือสัญญาณว่าได้ที่แล้วและจุดที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเราเห็นว่าตาตรงปลายยอดมันเริ่มเปลี่ยนจากตาใบที่จะแหลมๆกลายเป็นตาดอกที่อวบๆกลมๆป้านๆให้รีบกลับมาให้น้ำตามปกติทันทีครับนี่คือการปลุกให้เขาเริ่มสร้างดอกแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเทคนิคนี้มีข้อควรระวังที่สำคัญมาก2ข้อเลยคือ 1. ห้ามปล่อยให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาอย่างรุนแรงเด็ดขาดนะครับไม่งั้นต้นจะโทรมและอาจจะสลัดใบทิ้งไปเลยและ 2. เทคนิคนี้ควรทำกับต้นที่อายุ3 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับต้นที่ยังเล็กอยู่จะยังทนความเครียดแบบนี้ไม่ไหวครับไปกันต่อที่เทคนิคที่ 2 การควบคุมไนโตรเจนครับอย่างที่บอกไปตอนต้นไนโตรเจนเนี่ยเปรียบเหมือนเหรียญ2ด้านเลยถ้าใช้ถูกช่วงถูกเวลาก็จะช่วยให้ต้นโตไวแข็งแรงแต่ถ้าให้มากเกินไปในช่วงก่อนออกดอกมันจะกลายเป็นตัวการสำคัญที่ขัดขวางการสร้างตาดอกเลยแหละครับเราจึงต้องควบคุมมันให้เป็นวิธีการก็ตรงไปตรงมามากครับช่วงประมาณ 2-3 เดือนก่อนที่ต้นจะออกดอกเนี่ยให้เราหยุดการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมออย่าง15-15-15หรือปุ๋ยยูเรียแล้วเปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยสูตรที่ตัวกลางคือฟอสฟอรัสและตัวท้ายคือโพแทสเซียมสูงแทนอย่างเช่นสูตร8-24-24หรือ13-13-21เพื่อเป็นการบังคับให้ต้นไม้เปลี่ยนโหมดจากการสร้างใบไปการเตรียมพร้อมสร้างดอกนั่นเองเทคนิคที่ 3 การตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวผมบอกได้เลยว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดชะตากรรมของดอกผลในปีถัดไปเลยครับมันไม่ใช่แค่การตัดแต่งเพื่อให้ทรงพุ่มสวยงามแต่มันคือการวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อสร้างโรงงานผลิตดอกสำหรับปีหน้าครับหลักการก็คือทันทีที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตรุ่นนั้นหมดแล้วให้เราลงมือตัดแต่งกิ่งที่เคยออกลูกไปแล้วออกประมาณ 20-30%ตัดกิ่งที่มันไขว้กันเกะกะกันหรือกิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มทึบๆออกไปเพื่อเปิดให้แสงแดดสามารถส่องลงไปถึงกลางลำต้นได้การทำแบบนี้จะกระตุ้นให้ต้นแตกยอดชุดใหม่ออกมาและยอดชุดใหม่ที่สมบูรณ์แข็งแรงนี่แหละครับคือตำแหน่งที่จะออกดอกในปีถัดไปเดินทางมาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คือการให้ปุ๋ยสูตรพิเศษที่เราเรียกว่าสูตรสะสมอาหารเพื่อสร้างตาดอกมันคือการให้ปุ๋ยที่ถูกสูตรในช่วงเวลาที่แม่นยำที่สุดคือประมาณ45วันก่อนที่ดอกจะเริ่มบานเพื่อเป็นเหมือนการอัดฉีดพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นให้ดอกออกมาสมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดครับสำหรับสูตรที่แนะนำนะครับทางดินให้เราใช้ปุ๋ย8-24-24ประมาณครึ่งกิโลถึง1กิโลต่อต้นแล้วแต่ขนาดของต้นนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องทำควบคู่ไปกับการฉีดพ่นทางใบด้วยให้เน้นไปที่แคลเซียมกับโบรอนครับฉีดพ่นสัก2ครั้งห่างกัน 10-14 วัน2ตัวนี้สำคัญมากนะครับโบรอนจะช่วยให้เกสรตัวผู้แข็งแรงผสมติดง่ายส่วนแคลเซียมจะช่วยให้ขั้วดอกขั้วผลเหนียวไม่ร่วงง่ายๆครับเอาละครับเมื่อเราทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ดอกออกมาเยอะและสมบูรณ์แล้วอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยคือจะทำยังไงให้ดอกเหล่านั้นติดเป็นผลให้ได้มากที่สุดคำตอบก็คือแมลงผสมเกสรครับโดยเฉพาะผึ้งดังนั้นช่วงที่ดอกกำลังบานควรงดการใช้สารเคมีกำจัดแมลงทุกชนิดในสวนโดยเด็ดขาดนะครับและอีกหนึ่งเทคนิคสำหรับมืออาชีพเลยก็คือการปลูกอะโวคาโดต่างสายพันธุ์สลับกันอย่างเช่นพันธุ์แฮสสลับกับพันธุ์เบคอนเพื่อช่วยให้เกิดการผสมข้ามเกสรซึ่งจะเพิ่มโอกาสติดผลได้อีกมหาศาลเลยครับเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญแล้วครับคือการสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดให้กลายเป็นสูตรสำเร็จ4ขั้นตอนที่เข้าใจง่ายนำไปปรับใช้ได้ทันทีเพื่อให้เห็นภาพรวมของสิ่งที่เราต้องทำตลอดทั้งปีกันครับนี่คือตารางสรุปที่จะเป็นคู่มือของเราครับเริ่มต้นด้วยการตัดแต่งกิ่งทันทีหลังเก็บเกี่ยวเพื่อสร้างยอดใหม่สำหรับปีหน้าจากนั้น 2-3 เดือนก่อนดอกจะมาให้เริ่มควบคุมไนโตรเจนเพื่อเบรกการเติบโตทางใบพอถึงช่วง1 เดือนก่อนดอกบานให้ใช้เทคนิคกระตุ้นด้วยเครียดน้ำเพื่อปลุกตาดอกและปิดท้าย45 วันก่อนดอกบานให้อัดฉีดด้วยปุ๋ย PK สูงเพื่อบำรุงช่อดอกให้สมบูรณ์ที่สุดทำตามลำดับเวลานี้รับรองว่าผลลัพธ์แตกต่างแน่นอนครับถ้าเราสามารถทำตามเทคนิคทั้ง4ขั้นตอนนี้ได้อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอในทุกๆปีนะครับจากข้อมูลและประสบการณ์ของเกษตรกรมืออาชีพพบว่าเราสามารถเพิ่มปริมาณการออกดอกได้มากถึง 30-60% เลยทีเดียวและที่สำคัญกว่านั้นคือมันจะทำให้ต้นติดผลได้อย่างสม่ำเสมอช่วยลดปัญหาติดผลปีเว้นปีที่หลายคนเจอได้เป็นอย่างดีครับ
และสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากหลักคิดที่สำคัญที่สุดที่เป็นแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ไว้ครับ นั่นก็คืออย่าบำรุงให้ต้นไม้อ้วน แต่ต้องบำรุงให้มันพร้อมที่จะมีลูกครับ การดูแลเอาใจใส่มากเกินไปบางครั้งก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่การเข้าใจธรรมชาติ และสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่างหาก คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคขั้นสูงในการจัดการให้อะโวคาโดออกดอกนะครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และนำไปปรับใช้กันได้สำหรับใครที่ชื่นชอบความรู้ทางการเกษตรแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมติดตามช่องเกษตรงอกงามของเราไว้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกษตรงอกงามครับพื้นที่ที่เราจะมาคุยกันเรื่องการเกษตรในมุมมองของธุรกิจที่เติบโตได้อย่างยั่งยืนหลายครั้งเราอาจจะเคยตั้งคำถามนะครับว่าปลูกแล้วได้ผลแต่ได้กำไรจริงหรือยังในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอะโวคาโดกันครับไม่ใช่แค่การปลูกให้ได้ผลผลิตแต่คือการสร้างโมเดลธุรกิจให้เติบโตและสร้างความมั่งคั่งได้จริงในประเทศไทยเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ความจริงที่เกษตรกรหลายคนต้องเจอกันก่อนคือเราจะดีใจมากเลยนะครับตอนที่เห็นต้นอะโวคาโดของเราเริ่มติดดอกออกผลแต่สุดท้ายพอถึงเวลาขายกำไรกอบหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะว่าขายไม่เป็นตั้งราคาไม่ถูกไม่รู้จะไปขายใครนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ที่เราจะมาหาทางออกกันในวันนี้และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับการปลูกเก่งเพียงอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าจะร่ำรวยเสมอไปนะครับแต่การวางโมเดลธุรกิจที่ถูกต้องต่างหากนั่นคือสมการที่แท้จริงที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงินและนี่คือ6ขั้นตอนที่เราจะมาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกตั้งแต่การทำความเข้าใจต้นทุนจริงๆช่วงเวลาเงินจมจุดคุ้มทุนวิธีการตลาดที่ทำกำไรได้การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าไปจนถึงการสร้างแบรนด์พรีเมียมและวางแผนส่งออกในระยะ10 ปีข้างหน้าครับโอเคครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยเรื่องของต้นทุนที่แท้จริงและช่วงเวลา3 ปีแรกที่นักธุรกิจเกษตรทุกคนต้องเจอหรือที่เราเรียกว่าเป็นช่วงเงินจมครับนี่คือรายละเอียดต้นทุนโดยประมาณสำหรับปีแรกในพื้นที่1 ไร่นะครับซึ่งปกติเราจะปลูกได้ประมาณ40 ต้นค่าใช้จ่ายหลักๆเลยก็คือค่าต้นกล้าซึ่งแนะนำให้ใช้พันธุ์ทับกิ่งดีๆไปเลยอย่างแฮชหรือบูทเจ็ตตามมาด้วยการลงทุนระบบน้ำหยดซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็จะมีค่าเตรียมดินกับค่าปุ๋ยในช่วงเริ่มต้นพอรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยจุดสำคัญก็คือเงินลงทุนเริ่มต้นต่อไร่จะอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 55,000 บาทซึ่งเป็นตัวเลขที่ต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับปีแรกเลยนะครับและนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นในช่วง3 ปีแรกนี่แหละครับคือบททดสอบที่แท้จริงเลยเป็นช่วงที่เราเรียกว่าต้นทุนจมหรือซังคอสเพราะเราต้องลงทุนค่าปุ๋ยค่าดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจจะตกปีละประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทโดยที่ยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยแม้แต่บาทเดียวแต่มันคือการลงทุนที่จำเป็นเพื่อสร้างโครงสร้างของต้นให้แข็งแรงและพร้อมให้ผลผลิตที่ดีในอนาคตครับเอาละครับหลังจากที่เราผ่านช่วงลงทุนไปแล้วคำถามที่ตามมาก็คือแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เราจะเริ่มเห็นรายรับและไปถึงจุดคุ้มทุนเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนที่2นี้เลยครับเมื่อต้นอะโวคาโดของเราเข้าสู่ปีที่4หรือปีที่5แล้วเนี่ยและสมบูรณ์เต็มที่ถ้าเราดูแลมาอย่างดีผลผลิตเฉลี่ยต่อต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ70 กิโลกรัมพอเราคูณกับจำนวน40 ต้นต่อไร่เราก็จะได้ผลผลิตรวมที่ประมาณ 2,800 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนี่คือตัวเลขเป้าหมายที่เราควรจะไปให้ถึงครับตรงนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับถ้าเราขายผลผลิตทั้งหมดแบบยกสวนหรือที่เรียกว่าราคาหน้าสวนราคาอาจจะอยู่ที่ไม่เกิน90 บาทต่อกิโลกรัมแต่ถ้าเราขยับมาคัดเกรดทำคุณภาพและสร้างแบรนด์พรีเมียมได้ราคาจะกระโดดไปถึง100 ถึง 150 บาทได้ไม่ยากเลยนี่แหละครับคือจุดที่โมเดลธุรกิจเริ่มเข้ามามีความสำคัญอย่างยิ่งและนั้นก็นำเรามาสู่ส่วนที่3ว่าด้วยเรื่องของการตลาดครับเราจะขายผลผลิตของเรายังไงให้ได้กำไรสูงสุดและไม่ต้องไปติดกับดักราคาหน้าสวนจริงๆมี3โมเดลหลักๆที่น่าสนใจมากเลยครับโมเดลแรกคือ D2C หรือการขายตรงถึงผู้บริโภคเลยโดยเฉพาะกลุ่มพรีเมียมเช่นกลุ่มคนรักสุขภาพหรือว่าคาเฟ่ต่างๆโมเดลที่2คือ B2B ครับคือการขายส่งให้กับร้านอาหารหรือธุรกิจที่ต้องใช้ปริมาณเยอะๆและโมเดลที่3คือการทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งจะเหมาะมากๆเลยถ้าสวนของเราอยู่ไม่ไกลจากเมืองใหญ่ประเด็นสำคัญโดยเฉพาะสำหรับโมเดลพรีเมียมก็คือลูกค้ากลุ่มนี้ได้ซื้อแค่ผลไม้นะครับแต่เขาซื้อเรื่องราวที่มากับผลไม้นั้นเราต้องเล่าเรื่องให้เป็นบอกเล่าถึงการปลูกบนพื้นที่สูงการดูแลแบบธรรมชาติหรือการที่เราใส่ใจคัดคุณภาพด้วยมือทุกลูกสิ่งเหล่านี้คือมูลค่าที่จับต้องไม่ได้
แต่ทำให้เราขายได้ในราคาที่สูงขึ้นครับ ต่อไปในส่วนที่ 4 ครับ เราจะยกระดับธุรกิจขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการแปรรูป ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของเราได้ถึง 3 เท่า หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเราสามารถเปลี่ยนอะโวคาโดสดที่อายุสั้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสกัดเย็นอะโวคาโดฟรีสไดร์ครีมบำรุงผิว หรือแม้กระทั่งอะโวคาโดบดแช่แข็งสำหรับส่งร้านอาหาร ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยมีกำไรต่อหน่วยสูงกว่า และที่สำคัญคือเก็บรักษาได้นานขึ้นมาก และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับระหว่างน้ำมันสกัดเย็นที่ยังคงคุณค่าทางอาหารครบถ้วนสีเขียวเข้มตามธรรมชาติ กับน้ำมันที่ผ่านกระบวนวิธี ซึ่งสูญเสียสารอาหารไปเยอะและมีราคาถูกกว่า การเลือกทำผลิตภัณฑ์สกัดเย็นคือการวางตำแหน่งตัวเองในตลาดพรีเมียมอย่างแท้จริงครับมาถึงส่วนที่ 5 ซึ่งผมมองว่าเป็นหัวใจของการสร้างความยั่งยืนเลยนะครับนั่นก็คือการสร้างแบรนด์พรีเมียมของตัวเองขึ้นมาปรัชญาพื้นฐานของการสร้างแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จคือประโยคนี้เลยครับอย่าแข่งที่ราคาแต่จงแข่งที่คุณค่าเราต้องหาจุดขายที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราแตกต่างและมีคุณค่าเหนือกว่าคู่แข่งในตลาดให้ได้การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งมี 5 ขั้นตอนสำคัญครับเริ่มจากการวางตำแหน่งแบรนด์ให้ชัดเจนเลือกปลูกพันธุ์พรีเมียมที่ตลาดต้องการอย่าง Hass หรือ Pinkerton ไปขอใบรับรองมาตรฐานต่างๆ เช่น GAP หรือ Organic เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือวางกลยุทธ์ราคาที่สะท้อนคุณค่าของเราและสุดท้ายคือการเล่าเรื่องราวของแบรนด์ให้เชี่ยวชาญนี่คือตัวอย่างการวางตำแหน่งแบรนด์ที่จับต้องได้ครับเช่นอะโวคาโดภูเขาเกรดพรีเมียมหรืออะโวคาโดไทยจากแหล่งปลูกเดียวหรืออาจจะใช้จุดขายเรื่องปลูกในสภาพอากาศเย็นที่ความสูง800เมตรซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างไขมันดีในผลการสื่อสารแบบนี้แหละครับที่จะทำให้เราสามารถตั้งราคาที่สูงขึ้นได้อย่างสมเหตุสมผลและในส่วนสุดท้ายครับเราจะมองภาพใหญ่ไปที่แผนการเติบโตในระยะยาวนั่นก็คือแผน10 ปีเพื่อการส่งออกครับแผนการเติบโตที่ยั่งยืนควรจะเป็นแบบขั้นบันไดครับในช่วงปีที่ 1-2 ให้เน้นสร้างฐานลูกค้าในประเทศให้แข็งแกร่งก่อนพอเข้าสู่ปีที่ 3-5 ให้เริ่มนำสินค้าแปรรูปเข้ามาเสริมทัพเพื่อเพิ่มกำไรต่อหน่วยและหลังจากปีที่ 5 เป็นต้นไปเมื่อแบรนด์ของเราแข็งแรงและมีกำลังการผลิตมากพอก็ถึงเวลาที่เราจะพัฒนาศักยภาพเพื่อส่งออกไปสู่ตลาดต่างประเทศสุดท้ายนี้ขอย้ำประเด็นที่สำคัญที่สุดอีกครั้งนะครับการปลูกอะโวคาโดให้ร่ำรวยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราปลูกเก่งแต่เกิดขึ้นเพราะเราวางโมเดลธุรกิจได้ถูกต้องตั้งแต่แรกหวังว่าการวิเคราะห์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนธุรกิจของทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามเกษตรงอกงามครับ